เรารักษาคนไข้หนักๆแล้วกลับบ้านไม่เป็นไรหรอกเป็นรางวัลชีวิตแต่รักษาแล้วตายเนี่ยผมคิดว่ามันแย่จิตใจมันแย่ทุกแผนกพยาบาลผู้ป่วยพิเศษเทเข้ามาดูคนไข้โควิดทุกคนเครียดผู้บริหารก็เครียดผู้ปฏิบัติผู้บริหารหน่วยงานชั้นต้นก็เครียดช่วงแรกก็มีปัญหาค่ะเพราะทุกคนก็จะรู้สึกว่าทุกคนกลัวไม่มีใครรู้ว่าโควิดคืออะไรมันตอนที่ข่าวออกมาตอนแรกมันดูน่ากลัวในช่วงแรกแน่นอนต้องค่อนข้างกังวลใช้คำว่ากังวลดีกว่าเพราะว่ากลัวว่าเราจะติดไหมอะไรแบบนี้ครับถึงแบบไม่กลับบ้านเลยเพราะว่ากลัวเอาเชื้อไปติดคุณพ่อคุณแม่อะไรแบบนี้เรารักษาคนไข้หนักๆแล้วกลับบ้านไม่เป็นไรหรอกเป็นรางวัลชีวิตแต่รักษาแล้วตายเนี่ยผมคิดว่ามันแย่จิตใจมันแย่ก็เครียดมากเพราะว่าด้วยความที่ของทุกอย่างมันต้องคืออย่างถ้าเคสหนึ่งคนไข้วิกฤตมาเราจะทำแต่ละครั้งคือมันจะต้องใช้คนเข้าไปช่วยเหลือเวลาจะทำอาการอะไรต่างๆคือทั้งทีมหมอทีมพยาบาลอะไรเงี้ยมันก็ต้องร่วมมือกันมากๆแล้วก็ด้วยความที่มันถูกกำหนดไว้ด้วยชีวิตคนไข้เป็นที่ตั้งเราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้เขารอดชีวิตก็คือมันกดดันตรงนี้ว่าชีวิตเขาหนึ่งชีวิตเราจะต้องช่วยเขาให้ได้ที่นี่จะเป็นวอร์ดแบบหอผู้ป่วยนอกค่ะเป็นแบบนอนโควิดค่ะคือคนไข้ที่จะมาแอดมิดวอร์ดนี้ได้ก็คือจะต้องมีผล PCR เป็นเนกาทีฟค่ะก็คือไม่เป็นโควิดตอนที่คนไข้มาแอดมิดนะคะผลมันยังเป็นลบอยู่ตอนนั้นก็คือมันเริ่มมีอาการนะคะหลังจากแบบเราใส่ทิ้วคนไข้ไป3วันอย่างเนี้ยเราก็เริ่มมีอาการแบบมีไข้ค่ะแล้วก็มีไอแล้วก็จามค่ะก็เลยลองโทรติดต่อสตาฟเซ็นเตอร์ค่ะเวลาที่บุคลากรมีความเสี่ยงก็จะโทรเข้ามาที่ Staff Center นั้นในส่วนนี้หลังจากที่เกิดติดเชื้อขึ้นมาก็มีการดูแลเพื่อจะให้ได้รับการรักษาที่ดีคุณแม่ติดเชื้อเนาะหลังจากเคสมาขออนุญาตถามเพิ่มเติมประวัติการฉีดวัคซีนของบุคลากรครับตอนนี้บุคลากรมีอาการอะไรไหมฮะวันที่5พบว่าติดเชื้อเนาะผมก็ถามประชาคมเพราะว่าตอนนี้เราทำตรงนี้เราเต็มมือแล้วนะเต็มมือแล้วทำมากกว่านี้ไม่ได้เราจะบอกว่าเรารับแค่นี้พอไหมที่เหลือให้ไปที่อื่นทุกคนมีส่วนร่วมในโควิดเกือบทุกคนแล้วมากบ้างน้อยบ้างแต่ยังมีใครเหลืออยู่บ้างจะช่วยกันทำยังไงได้บ้างก็ปรากฏว่าทุกภาคบอกว่ายินดีร่วมขอให้บอกเถอะว่าจะให้ทำอะไรผู้ป่วยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเตียงในโรงพยาบาลเนี่ยไม่พอเราก็เลยคิดว่าทำยังไงนะคนไข้จะไม่กลายจากสีเขียวเป็นสีเหลืองกับอย่างที่2คือทำยังไงให้เตียงโรงพยาบาลเราไม่เต็มจนกระทั่งเป็นช่วงที่พอดีกับกระทรวงเริ่มปลดล็อกเรื่องhome isolation แล้วก็ community isolation ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ประทับใจมากนะคะเพราะว่าเราก่อตั้งทีมกันเนี่ยภายในประมาณ7วันเองทุกอย่างเนี่ยแทบจะในระมิดไม่เกิน2สัปดาห์ค่ะแล้วเราก็สามารถเปิดได้ในสเกลที่ใหญ่แล้วก็มีความพร้อมมากผลลัพธ์การรักษาก็คือค่อนข้างดีมากช่วยไปได้ 2,600 รายอะค่ะคนไข้ตอนนั้นนะคะถ้าจำไม่ผิดช่วงนั้นกทมเนี่ยน่าจะมีนิวเคสประมาณวันละ 5,000 เคสก็เลยเป็นที่มาที่เราเรียกว่าศิริราชฟาวิพิระเวียคลินิกมันเกิดจากว่าตอนนั้นเนี่ยค่ะมีผู้ป่วยเป็นหมื่นรายทุกคนเนี่ยพยายามลงทะเบียน1330คือเขาลงทะเบียนได้แต่ไม่มีเตียงรองรับค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยระหว่างที่เขารอเตียงค่ะถ้าเขาได้รับประทานยาใน4วันแรกเนี่ยเขาต้องไม่เทิร์นจากเขียวเป็นเหลือง
อันนี้น่าจะเป็นทางออกที่ช่วยได้ระดับประเทศ เราเลยเก็บข้อมูลเบื้องต้นแล้วเราก็พบว่าคนไข้หาย98%ตอนนั้นที่เราขยายสเกลอย่างรวดเร็วอะค่ะเพราะเราเชื่อว่าถ้าเราเป็นคนไข้เองเนี่ยแล้วเราติดโควิดเนี่ยเราต้องการสิ่งที่เร็วที่สุดสิ่งที่ดีที่สุดและเขาต้องรอดชีวิตทาง SCG ซึ่งก็จะทำตัวโครงสร้างโมดูล่าเนี่ยเขาก็บอกว่าสามารถใช้เวลาทำในประมาณสัก2 สัปดาห์พอของเสร็จมันก็มาติดตั้งก็จะใช้เวลาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งทีนี้มันไม่ได้จบแค่ตรงนั้นมันก็จะมีเรื่องของเรื่องอุปกรณ์การแพทย์ระบบสาธารณูปโภคทั่วไปทั้งไฟฟ้าทั้งน้ำดีน้ำเสียแต่ที่ต้องมาเพิ่มแล้วก็ระบบแก๊สทางการแพทย์เตรียมเพื่อเข้าไปใช้ใน ICU ซึ่งอันนี้พาร์ทนี้เป็นพาร์ทที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยจะต้องดำเนินการจนสุดท้ายเราก็ไปดูพื้นที่ที่เหมาะสมตรงท่าเรือรถไฟนะครับคือ1เป็นพื้นที่โล่งอันที่2ก็คือสามารถเอาพวกระบบที่บอกเนี่ยระบบแก๊สพอดีถังแก๊สซัพพลายใหญ่ของเราก็อยู่ตรงนั้นก็มีความกังวลนิดหน่อยว่าจะทำได้เสร็จทันแค่ไหนคือทุกวันคนไข้มันมีเข้ามาเรื่อยๆก็คือถ้าเราได้มา1 วันก็คนไข้ก็มีโอกาสที่จะได้รับการรักษาที่เหมาะสมก็นี่เป็น ICU สนามนะคะห้องพาร์ทที่เราดูอยู่เนี่ยก็เป็น ICU พาร์ทกลุ่มคนทำงานอยู่พาร์ทที่เป็นความดัน positive เป็นความดันบวกส่วนด้านในที่มองไปไกลๆนั่นก็คือพาร์ทที่เป็นความดันลบที่คนไข้อยู่เราสามารถจะดูสื่อสารกับคนข้างในบวกกับดูจอของคนไข้ได้จากที่นี่นะคะระบบมอนิเตอร์แต่ละจอเนี่ยเราสามารถจะดูคนไข้แต่ละคนได้แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นจอที่ดูเรื่องคลื่นไฟฟ้าหัวใจมีเรื่องแรงดันความดันการวัดความดันต่อเนื่องมีเรื่องเวลาใส่เครื่องช่วยหายใจเราก็จะสามารถดูได้พาร์ทที่เราอยู่ตรงนี้คือทำงานปลอดภัยสามารถดูได้จากระยะไกลแล้วเราสามารถจะติดต่อสื่อสารกันกับผู้ที่ทำงานอยู่ภายในได้เด็กเสร็จนะคะฝากดูเซตติ้งเวนติเลเตอร์ล่าสุดนะคะลดไทโดวอลลุ่มเหลือ400ลด RR เหลือ20เด็กหายใจ20ค่ะมันเหมือนคนที่วิ่งอยู่เก่าอ่ะมันเป็นคนที่วิ่งมาราธอนมาสักช่วงหนึ่งแล้ววิ่งจนล้าแล้วคนที่ยังไม่ได้มาช่วยดูตอนหลังก็มองอยู่ว่าเฮ้ยฉันจะช่วยอะไรได้บ้างเราก็รวบรวมก๊อกสุดท้ายคือพยาบาลก็เอาพยาบาลที่เป็นพยาบาลโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์กาญจนาโรงพยาบาลจากปิยมหาราชการุณแล้วก็เป็นพยาบาล ICU สันซึ่งดั้งเดิมเคยดูแต่คนไข้ผ่าตัดมาเทรนเพิ่มขึ้นเพื่อดูโมดูล A แล้วก็โมดูล B ทีมแพทย์ก็ได้มาจากทีมของอาจารย์ทางวิสัญญีที่ดูเวชระดับวิกฤตแทนที่เป็นทางฝั่งอาจารย์อายุรศาสตร์อย่างเดียวคือก่อนหน้านี้ค่ะก็เห็นว่าคนไข้คือโควิดเยอะแล้วก็คือเหมือนกับทุกหลายๆที่อะค่ะทุกภาคส่วนเขาก็คือมาช่วยกันเราก็เลยคิดแล้วว่าเราจะสามารถช่วยยังไงได้บ้างความเป็นพยาบาลนะคะค่ะก็คือเหมือนถ้าเราช่วยใครได้มากที่สุดเนี่ยค่ะเราก็จะถ้าเรามีทางที่จะช่วยเขาได้เนี่ยค่ะเราก็อยากจะทำคือพอวันแรกที่แจ้งน้องๆเขาปุ๊บเนี่ยว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาอยู่ ICU สนามนะคือน้องๆเนี่ยยกมือเขาบอกว่ามันถึงเวลาเราแล้วหมอที่มาอยู่เวรน้องๆในทีมทุกคนเอาด้วยหมดเลยทุกคนภูมิใจที่จะมาทำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสนุกกับงานสนุกกับทีมอันนี้เป็นเรื่องของคนความเป็นศิริราชของเราทุกคนนะความเป็นศิริราชของเราก็คือเมื่อไหร่เราเห็นเพื่อนลำบากเห็นประชาชนลำบากเราก็จะมีความพยายามที่จะบอกว่าเฮ้ยเรามาช่วยกันเราช่วยได้เราก็พยายามเบ่งประสิทธิภาพตรงนี้ออกมาผมว่านี่เป็นเนเจอร์ของคนศิริราชนะถ้าเรารู้ว่ามีใครสักคนที่จริงๆเราดูแลเขาได้แล้วเราจะเซฟตัวเราแล้วไม่ดูแลเขาผมคิดว่าเราคงรู้สึกไม่ดี
จิตวิญญาณของความเป็นศิลาคือเราต้องทำงานเพื่อประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งประโยชน์ส่วนตนเป็นกิจที่สองเราก็ทราบกันดีเรื่องนี้เป็นสิ่งที่อยู่ในจิตวิญญาณของความเป็นคนศิลา